เอาละผลยังไม่เป็นทางการ ภาพตัดต่อในเวลา 21.56 นะครับผลภาพออกมายังไม่เป็นทางการนะปรากฏว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการเกิดขึ้นจริงนะภาพของกติกกับภาพของแตงโมในเวลา 21.56 นะครับผลยังไม่เป็นทางการนะครับมีรายงานว่าเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายจริงดังนั้นภาพนี้นะครับเป็นภาพที่มีการตัดต่อนะไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายโดยแซนหรือถ่ายโดยกติกหรือถ่ายโดยน้องแตงโมแต่อย่างใดนะอันนี้แจ้งทุกท่านทราบนะครับว่าผลภาพที่มีการถ่ายในเวลา 21.56 ยังไม่เป็นทางการนะยังไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่ถ่ายโดยแซนหรือถ่ายโดยกติกนะหรือถ่ายโดยน้องแตงโมแต่อย่างใดนะครับ